สวัสดีค่ะวันนี้เปิ้ลมารีวิวสินค้านะคะอันนี้ก็คือออเดอร์เฉพาะกิจค่ะทำให้ลูกค้าเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนื่องจากลูกค้ารีเควสค่ะว่าอยากได้แพ็กเกจเครื่องดื่มรังนกของเราเพื่อเป็นของขวัญในงานประชุมที่โรงแรมในวันพรุ่งนี้นะคะ3ชุดนี้เป็นการนำเครื่องดื่มรังนกแบบกล่อง6ขวดนะคะใส่เข้าไปในตะกร้าไม้ไผ่สารนะคะก็ดีไซน์แล้วก็ผูกริบบิ้นออกมาก็สวยดีค่ะสดใสเลยนะคะทั้งหมดตรงนี้3ชุดแล้วก็ยังมีอันนี้ค่ะที่เป็นรุ่นของทางร้านขายอยู่เป็นประจำก็คือเครื่องดื่มรังนกขนาด75 ml นะคะ6ขวดค่ะด้านในนะคะปกติก็จะมีกล่องเล็กๆใช่ไหมคะ6ขวดอยู่ด้านในแต่เราออกมาจัดเป็นของขวัญแบบนี้เพื่อเป็นของขวัญของฝากมอบให้ได้ค่ะแล้วรุ่นนี้ก็มีถุงของแต่ละชุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะอีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้วสนใจของขวัญของฝากของรับไหว้ของปีใหม่นะคะของขวัญวิทยากรงานเกษียณสอบถามได้เลยค่ะร้านไทยอรุณรังนกค่ะ